วัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็เช่นเคยมีเรื่องเล่าความผูกพันของกงกับหลานมาฝากค่ะกงในที่นี้ก็หมายถึงปู่นะคะเป็นพ่อของพ่อกงเป็นชายสูงวัยที่อารมณ์ดีมีเมตตาและเป็นคนชอบคุยเป็นคนคุยสนุกกงจะมีหลานสาวที่ใกล้ชิดแกชื่อที่กงจะเรียกบ่อยๆก็คืออาเจียมหรือเจียมเวลาพ่อแม่ไปทำงานประกอบอาชีพเจียมก็จะอยู่กับกงกับย่าการได้อยู่กับคนแก่เจียมจะได้รับฟังเรื่องราวต่างๆและประสบการณ์ที่พวกท่านเหล่านั้นประสบมารวมทั้งการสั่งสอนในแนวทางของคนดีที่ต้องทำอาเจียมเจริญวัยมาโดยมีความใกล้ชิดกับอากงบางทีช่วงกลางวันในบางเวลาที่กงว่างกงก็จะพาเจียมไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านดังในละแวกนั้นหรือนั่งทำของเล่นซึ่งกงประดิษฐ์เองกงเป็นคนจีนที่เดินทางมาจากไหหลำซึ่งบ้านกงเป็นเกาะในความทรงจำของกงตอนที่ยังอยู่ที่ไหหลำกงบอกว่าบ้านกงติดทะเลมีต้นลิ้นจี่อยู่หน้าบ้าน2 ต้นกงยังปีนไปเก็บตกลงมาเลยก้มเอาแผลเป็นที่ศีรษะให้หลานสาวดูแล้วหัวเราะว่า ตอนนั้นโซนยังเป็นแบบเนี้ยกงเล่าว่าได้เดินทางมาเมืองไทยกับพ่อแม่ของกงตั้งแต่อายุ12 ปีพ่อแม่ของกงได้เดินทางมาทำลุงเลื่อยสมัยก่อนลุงเลื่อยไม่ได้ใช้เครื่องจักรใช้แรงคนเลื่อยจะเป็นปื้นๆยาวๆใช้2 คนเลื่อยเรียกว่าเลื่อยมือเมืองที่ครอบครัวของกงจากมาก็คือเมืองไหโขเดินทางมาทางเรือหรือเรือสำเภาเนี่ยมาขึ้นที่หนองคายและต่อมาก็ได้เดินทางต่อมาที่ปากเพียวสระบุรีตามที่กงเล่านะแล้วก็มาถึงอยุธยาซึ่งโรงเลื่อยที่กงพูดถึงก็ไม่มีอยู่แล้วในปัจจุบันหรืออาจจะมีหรือเปลี่ยนแปลงไปก็เป็นได้นี่เป็นความทรงจำของหลานที่กงเล่าให้ฟังพอจะจดจำได้หลังจากนั้นกงก็เล่าว่าพ่อกับแม่ของกงได้เดินทางกลับเมืองไหโขที่เกาะไหหลำแต่กงยังอยู่เมืองไทยต่อโดยไม่ได้ทำโรงเลื่อยแบบที่พ่อแม่กงทำแต่กงได้เป็นช่างและช่างไม้แล้วก็ทำไม้คือยังเลื่อยไม้อยู่กับญาติหรือคนรู้จักของครอบครัวของพ่อแม่กงที่อยุธยาต่อจนมาพบรักกับย่าซึ่งเป็นคนไทยที่มีเชื้อสายจีนจนมีทายาทคือลุงและพ่อทางเมืองจีนคือพ่อแม่ของกงก็ขอให้กงเอาลูกคือตอนนั้นลูกของกง2 คนแรกก็คือโกเกาและโกเกียนไปเลี้ยงที่เมืองจีนแต่ทางย่าไม่ให้ต้องการจะเลี้ยงลูกเองพ่อแม่ของกงก็เลยไม่ว่าอะไรต่อมากงและย่าก็มีลูกเพิ่มขึ้นอีกรวมแล้ว6 คนแต่ผู้เล่าเรื่องนี้ให้ฟังคือลูกของโกเกียนลูกคนที่2ของกงจะอยู่ใกล้ชิดกงต่อมาเจียมก็คือหลานที่เล่าฟังทรงจำที่มีกับกงเมื่อเจียมโตถึงวัยทำงานเจียมก็ได้ทำงานทำไม้เป็นทำงานกับโรงเลื่อยแห่งหนึ่งใกล้ๆบ้านกงก็จะนั่งรอหลานของแกกลับบ้านทุกเย็นเจียมจะไปหากงก่อนที่จะไปทำอย่างอื่นพอหลังจากกลับจากทำงานมากงก็จะรู้สึกดีใจมากเลยที่เห็นหลานกลับมาแล้ววันหนึ่งเจียมกลับมาจากทำงานก็ตรงเข้าไปหาและคุยกับกงก่อนแล้วก็วันนี้เจียมได้พูดเล่นกับกงว่าหรือพูดเหมือนหยอกเอิญกันกับกงว่าถามกงจริงๆนะว่าถ้าทำอะไรให้แล้วกงจะดีใจมากกงบอกว่าถ้าวันใดอาเจียมรวยอาเจียมพากงกลับไปเที่ยวที่บ้านเดิมหน่อยนะบนเกาะไหหลำหน่อยคิดถึงพ่อแม่และพี่น้องที่อยู่ที่นั่นอาเจียมหัวเราะแล้วก็บอกถึงกงว่าพ่อแม่กงมาอยู่แล้วมั้งกงมาตั้งแต่อายุ12 ปีแล้วนี่พ่อแม่กลับไปก็ตอนป่านเนี้ยกงอายุ77-78 ปีแล้วคงไม่อยู่แล้วละแต่กงบอกยังมีน้องสาวเคยติดต่อไปทางบ้านเขาทำงานเกี่ยวกับรถขนส่งตอนหลังก็ขาดการติดต่อกันหลานสาวก็รับปากกงกับกงว่าถ้ามีเงินมากพอจะพาไปเยี่ยมบ้านนะกง
อยู่มาไม่นานกงตอนนั้นอายุ78แล้วแกมีอาการของคนแก่น่ะเรียกว่าหลงลืมประมาณนี้คือเวลากินแล้วก็บอกว่ายังไม่ได้กินเวลายังไม่ได้กินบอกกินแล้วทุกคนในบ้านบอกว่าเดยังไม่กินเลยเดหมายถึงภาษาไหหลำคือการเรียกพ่อกงก็บอกว่ายังอิ่มอยู่อิ่มท้องตูแต่กงเวลาพูดเนี่ยเสียงไม่ได้ชัดแกก็จะพูดออกสำเนียงแบบคนจีนสำเนียงออกไหหลำที่เป็นภาษาเดิมของแกนั่นแหละแต่แกก็พูดเหมือนพูดตามย่าเป็นภาษาไทยก็จะไม่ค่อยชัดนักหมายถึงคำว่าท้องตู้ของกงก็หมายถึงอิ่มท้องอื้ออะไรแบบนั้นจนการหลงลืมแบบนี้นำมรณกรรมมาสู่กงแกไม่ได้กินอาหารทั้งวันแต่แกก็บอกว่าอิ่มจนเป็นลมพันไส้มึนศีรษะลงนอนแต่ก็จะบ่นหาเจียมว่ากลับมาหรือยังแกนอนรอหลานสาวแกกลับจากทำงานพอเจียมกลับมาก็รีบไปหากงพ่อกับแม่ของเจียมบอกว่าทั้งวันไม่ยอมกินอะไรบอกอิ่มรอเองกลับมาพอเจอหน้ากงเจียมก็ถามกงทำไมไม่กินน่ะทำไมไม่กินข้าวกงบอกมันอิ่มท้องตู้ไม่กินไม่ได้นะกงต้องกินไม่กินเดี๋ยวเป็นลมตายกันพอดีกงบอกว่าความตายไม่มีใครหนีได้หรอกพระราชาคนมีเงินมากมายก็หนีไม่ได้แล้วจะกลัวทำไมเจียมบอกกงว่ากงกินส้มนะแล้วเจียมก็ปอกส้มแล้วก็เอาแต่เลือกมาแต่ละกีบแล้วก็บีบน้ำหยอดใส่ปากกงเพราะว่ากงแกนอนเป็นลมอยู่พอหยอดได้สักประมาณ3กีบกงก็เลอะออกมาน่าจะเหมือนที่เรียกว่าพอท้องว่างมีอะไรเข้าไปลมมันก็ตีกลับหรือเป็นกรดไหลย้อนหรือเปล่าก็เลยปล่อยกงนอนพักให้แกพักผ่อนก่อนแต่เจียมก็ยังนั่งอยู่ข้างๆกงได้ยินเสียงกงพึมพำในลำคอพอฟังได้ความว่าในห้างโรงกระดานกลับมาแล้วจากนั้นก็ได้ยินเสียงเลอ3 ครอกดังๆเจียมรีบเข้าไปหากงเส้นชีพจรกงที่ตรงคอลิ้นปี่หรือข้อมือมันคำไม่เจอแล้วเจียมส่งเสียงเรียกพ่อกับแม่มาดูกงแล้วแกก็คือเหมือนว่ากงเนี่ยรอเจียมกลับมาพอแกรู้ว่าเจียมกลับมาถึงแกก็จากไปอย่างชั่วนิรันดร์ในส่วนของเจียมก็มีความรู้สึกโศกเศร้าและก็ได้จัดการงานคือทำศพของกงไปตามประเพณีในแบบไทยเพราะว่าย่าเป็นคนไทยในส่วนของเจียมเวลาผ่านไปอีกหลายปีจนเจียมแต่งงานมีครอบครัวมีลูก2 คนคนโตเป็นหญิงชื่อศิระส่วนคนน้องเป็นชายชื่อสิริเจ้าสิริคนเล็กเป็นผู้ชายจะมีกิริยาแปลกๆคล้ายกงของเจียมคือเวลาเพลินๆนั่งเล่นชอบนั่งกัดเล็บมือเหมือนกงเลยแต่อย่างว่ามันอาจจะเหมือนกันก็ได้ไม่แปลกนะแต่ความเชื่อคือคนกำลังจะตายจิตสุดท้ายเนี่ยผูกพันกับอะไรย่อมเหนี่ยวนำให้ไปผูกพันกับสิ่งนั้นก็เป็นได้ก็กงก็จะคอยถามตลอดก่อนแกจะสิ้นว่าเจียมกลับมาหรือยังจนเจียมกลับมาแกถึงไปนั่นถ้าความเชื่อเนี้ยคือถ้าความเชื่อนั้นมันเป็นส่วนใช่ก็เป็นไปได้ว่าปู่ย่าตายายหากสิ้นใจไปจิตที่ผูกพันกับลูกหลานเขาอาจจะมาเกิดเป็นลูกหลานกันใหม่อีกเจียมเลยทดสอบลูกชายคนเล็กสิริเจียมเห็นสิรินั่งเล่นกัดเล็บมือเพลินๆก็เลยเรียกกงเจ้าสิริเห็นแล้วพูดว่าเรียกทำไมเจียมว่าเรามีสัญญาอะไรต่อกันเจ้าสิริตอบแบบล้อเลียนแม่ว่าเองบอกกงไม่ใช่เหรอจะพากลับไปบ้านกงไงแล้วก็ทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้เหมือนไม่ได้พูดอะไรเจียมรู้สึกทึ่งกับประโยคนี้เลยตอนนั้นสิริยังอยู่ในวัยแค่5-6 ขวบเองจริงเท็จหรือเผอิญอย่างไร
ก็แล้วแต่ถ้าอนาคตสิริพาแม่ของเขาคือเจียมไปเที่ยวไหหลำนั่นสัญญาของเจียมกับกงก็สมบูรณ์แล้วนั่นเอง นั่นคือสัญญาของหลานกับกงที่มีต่อกัน แล้วก็นั่นคือความคิดของเจียมที่มีต่อกงเป็นยังไงคะเรื่องราวเรื่องเล่าของความทรงจำของหลานกับกงในวันนี้ผู้ฟังผู้ชมทุกท่านมีความรู้สึกว่านั่นใช่ความผูกพันที่เหนี่ยวนำว่าสิ่งที่เจียมคาดหวังว่ามันจะเป็นแบบนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ใช่ไหมคะและก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่แวะมารับฟังรับชมเรื่องราวความทรงจำของกงกับหลานซึ่งอย่างไรแล้วก็ขอให้ทุกคนที่แวะมารับชมรับฟังมีความสุขกับปู่ย่าตายายและลูกหลานของท่านทุกคนนะคะขอให้มีความสุขทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ